ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้งค่าแอนเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่ได้มากับเพื่อนๆนะคะวันนี้เราจะกลับมากับการรีวิวสกุชชี่หลังจากที่เราไม่ได้รีวิวของแท้มานานแสนนานนะคะวันนี้เราก็มีของแท้มาให้ทุกคนดูแล้วค่ะจะเป็นอะไรนะติดตามดูนะคะนี่นะคะเป็นไมล์โบนะคะของพี่เฟนะเป็นแบรนด์ของพี่เฟนะคะบางไม้บ้วนกระดูกหมาน้อยน่ารักนะคะก็มาดูแพ็กเกจกันเลยคือชิ้นนี้อยากจะบอกว่าอยากได้มานานแล้วอยากได้นานมากอยากได้มาตั้งนานแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอกลิ่นอะไรนี่กลิ่นหอมมากมาดูรายละเอียดดีกว่านี่มันกลิ่นอะไรใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะคะแต่หอมมากจะมีลายเส้นเขียนเอาไว้มาเป็นกระดูกหมากลิ่นคล้ายๆหวานคิบุดูความสโลว์สิสโลว์มากไม่เสียแรงที่ฉันเสียตังค์ซื้อเธอมาทอยบ็อกซ์นี่หอมมากหอมมากอ่ะเฮ้ยหอมสุดๆเลยนะคะก็ใครอยากได้ก็ลองหาซื้อได้เลยนะคะแต่มันกลิ่นอะไรอ่ะใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะก็แป๊บนึงขออวยพรวันเด็กนิดหน่อยนะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครูตั้งใจเรียนสอบให้ได้ที่1สอบให้ได้เกรด4ทุกคนเลยนะคะก็วันนี้เป็นวันเด็กเนาะหอมสุดสโลว์ด้วยมาดูความสโลว์ใกล้ๆเห็นกันไหมเอ่ยดูด้านหน้าไม่บอลสโลว์มากเลยอ่ะและการรีวิวสกุชชี่คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ทาง YouTube เริ่มที่จะแบบว่าพอคลิปออกมาเขาจะแบบไม่เด้งให้เพื่อนๆดูกันเพื่อนๆก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยจะออกคลิปเมื่อไหร่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะหอมมากสโลว์มากด้วยอ่ะเก็บก่อนเดี๋ยวดำนะดำง่ายนะสีขาวแบบนี้โอ้ยน่าเคารพน่าบูชามากๆแยกกับตัวแพ็กเกจไว้ก็น่าจะดีเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ถุงซิปล็อกเก็บเอาไว้นะแยกกับตัวแพ็กเกจเอาไว้นะสโลว์มากสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจากกันไปแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมกันที่บอกไว้ข้างต้นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอ